ลืมภาพจำเก่าๆทิ้งไปให้หมดเลยครับวันนี้เราจะพาทุกคนทะลุชั้นบรรยากาศออกไปเจาะลึกความจริงทางฟิสิกส์และวิศวกรรมสุดล้ำเมื่ออาวุธธรรมดาบนโลกอย่างปืนต้องขึ้นไปทำงานอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างของอวกาศมาเริ่มกันที่คำถามสุดเบสิกแต่ชวนปวดหัวกันก่อนเลยปืนเนี่ยมันยิงในอวกาศที่เป็นสุญญากาศได้จริงๆหรือเปล่าหลายคนอาจจะเถียงในใจว่าอ้าวไม่มีออกซิเจนแล้วมันจะจุดระเบิดได้ยังไงถูกไหมครับแต่คำตอบของเรื่องนี้บอกเลยว่ามีอึ้งแน่นอนลองนึกภาพฉากดวลปืนอวกาศในหนังฮอลลีวูดดูสิครับมันต้องมีแสงเลเซอร์วูบวาบเสียงดังเฟี้ยวฟ้าเปรี้ยงปร้างใช่ไหมฮะแต่ชีวิตจริงไม่ได้เท่แบบนั้นเลยฮะอาวุธในอวกาศของจริงมันคือความเงียบระดับสุดยอดและไม่ได้พึ่งเลเซอร์ล้ำยุคอะไรเลยแต่ใช้ปฏิกิริยาเคมีดิบๆอย่างสารออกซิไดเซอร์นี่แหละเคล็ดลับมันซ่อนอยู่ในวิชาเคมีครับกระสุนปืนสมัยใหม่เนี่ยเขาออกแบบมาให้พกออกซิเจนส่วนตัวไปด้วยในตัวเลยนะอย่างพวกสารโพแทสเซียมไนเตรตหรือไนโตรเซลลูโลสพอเข็มแทงชนวนกระแทกปุ๊บปฏิกิริยาเคมีก็พร้อมสร้างก๊าซร้อนแล้วก็จุดระเบิดได้เองทันทีไม่ต้องงอออกซิเจนรอบข้างเลยสักนิดสรุปสั้นๆคือปืนลั่นในอวกาศได้สบายมากครับแต่เดี๋ยวก่อนยิงได้ไม่ได้แปลว่ายิงแล้วจะรอดนะครับทันทีที่ลั่นไกกฎข้อที่3ของนิวตันจะทำงานแบบไร้ความปราณีสุดๆลองคิดดูว่าพอกระสุนพุ่งออกไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 1,000 เมตรต่อวินาทีคนยิงก็จะถูกถีบกระเด็นถอยหลังทันทีและในอวกาศที่ไม่มีแรงเสียดทานมาช่วยเบรกคนยิงก็จะลอยเคว้งถอยหลังไปด้วยความเร็วครึ่งเมตรต่อวินาทีลอยไปเรื่อยๆตลอดกาลเลยละครับแล้วที่ตลกร้ายไปกว่านั้นคือถ้ายกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วยิงแรงถีบมันไม่ได้พุ่งชนตรงจุดศูนย์กลางมวลหรือตรงสะดือของเราเป๊ะๆใช่ไหมครับผลคืออะไรแรงบิดนิดเดียวตรงนั้นจะทำให้ตัวคนยิงหมุนควงสว่านตีลังกาแบบคุมไม่ได้เลยลอยเคว้งคว้างเป็นลูกข่างไปตลอดชีวิตเพียงเพราะตั้งศูนย์ปืนเบี้ยวไปแค่นิดเดียวทีนี้ถ้าเราขยับมายิงบนวงโคจรของโลกล่ะเรื่องจะยิ่งปวดหัวหนักเข้าไปอีกครับกระสุนจะกลายสภาพเป็นดาวเทียมมรณะดวงจิ๋วถ้าพุ่งไปข้างหน้าวงโคจรกระสุนก็จะสูงขึ้นถ้าซ้อนกลับหลังมันก็จะตกลงมาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศแต่ถ้ายิงของด้านข้างเนี่ยมันจะพุ่งเลื้อยตัดวงโคจรเดิมไปมาเป็นฝันร้ายของนักคำนวณฟิสิกส์วงโคจรของแท้เลยครับแล้วถ้าเปลี่ยนไปยิงในอวกาศห้วงดึกที่ไกลโพ้นล่ะสเกลความกว้างใหญ่ของจักรวาลมันเหนือจินตนาการมากนะครับกระสุนนัดนั้นอาจจะบินทะยานไปได้ถึง 300,000 ล้านปีฟังไม่ผิดครับ 300,000 ล้านปีโดยไม่ชนกับฝุ่นหรืออะตอมอะไรที่ใหญ่พอจะหยุดมันได้แถมจักรวาลเรายังขยายตัวเร็วกว่าความเร็วกระสุนอีกนั่นแปลว่ากระสุนนัดนี้จะเดินทางต่อไปแบบอินฟินิตี้ไม่มีวันชนสุดขอบจักรวาลเลยละครับเอาล่ะมาลองเล่นกับความคิดสุดเพี้ยนกันบ้างดีกว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะลั่นไกปืนแล้วกระสุนมันบินโคจรรอบดาวเคราะห์กลับมาเจาะหลังเราเองตามหลักคณิตศาสตร์และกฎของเคปเลอร์คำตอบคือเป็นไปได้ครับสมมุติเราไปเยือนบนดวงจันทร์ที่กลมดิกไม่มีอากาศแล้วยิงปืนขนานกับพื้นด้วยความเร็วที่เป๊ะสุดๆกระสุนมันจะเข้าวงโคจรต่ำบินวนรอบดวงจันทร์1 รอบแล้วพุ่งกลับมาเสียบหลังเราที่จุดเดิมพอดีเป๊ะเลยแต่ในโลกความจริงรอดตัวไปครับเพราะแรงโน้มถ่วงบนผิวดาวมันขรุขระกระสุนคงพุ่งชนภูเขาพังไปก่อนที่จะครบรอบแน่ๆแต่นอกเหนือจากเรื่องการเคลื่อนที่แล้วอุณหภูมิในอวกาศนี่แหละคือฝันร้ายของวิศวกรของแท้ถ้าปืนหันรับแสงอาทิตย์ตรงๆโลหะอาจจะร้อนจัดทะลุ 250 องศาเซลเซียสร้อนจนกระสุนแล่นออกไปเองได้เลยนะกลับกันถ้าอยู่ในเงามืดอุณหภูมิจะดิ่งวูบไปดิดลบ 150 องศาชิ้นส่วนเหล็กจะหดตัวไม่เท่ากันและเปราะบางมากพอเหนี่ยวไกลปุ๊บปืนอาจจะแตกกระจายไปเสียงคามือเลยครับแถมยังจะมีฟิสิกส์แปลกๆที่เรียกว่าการเชื่อมติดเย็นหรือโคเวลดิ้งบนโลกเราเนี่ยโลหะจะมีชั้นออกไซด์บางๆเคลือบไว้ใช่ไหมฮะแต่ในสูญญากาศพอชิ้นส่วนปืนขัดสีกันจนชั้นเคลือบหลุดออกอะตอมโลหะมันจะสัมผัสกันตรงๆแล้วแยกไม่ออกว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนผลคือโลหะ2 ชิ้นจะเชื่อมติดกันสนิทเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยโดยไม่ต้องใช้ความร้อนปืนล้ำๆก็จะกลายเป็นแค่ก้อนเหล็กทับกระดาษไปในพริบตามาจินตนาการถึงตอนยิงกันบ้างนะครับความรู้สึกมันจะหลอนๆนิดนึงนะครับเพราะมันจะไม่มีเสียงปังเลยแม้แต่น้อยจะมีแค่แรงสั่นสะเทือนอัดกระแทกผ่านกระดูกแขนเข้ามาเท่านั้นส่วนแสงที่ปลายกระบอกปืนก็ไม่ใช่ลูกไฟดวงใหญ่สว่างจ้าแบบในหนังนะเพราะไม่มีออกซิเจนให้ติดไฟสิ่งที่เราจะเห็นคือก๊าซที่ขยายตัวออกมาเป็นรูปทรงกลมดิกสมบูรณ์แบบแสงสลัวๆเงียบกริบแล้วก็วาบหายไปในเสี้ยววินาทีฟังดูมีแต่อุปสรรคเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับทั้งแรงถีบที่ทำคนหมุนติ้วทั้งร้อนจัดเย็นจัดแถมเหล็กยังเชื่อมติดกันเองอีกดูยังไงก็ไม่น่ารอดแต่คำถามคือท่ามกลางอุปสรรคบ้าบอพวกเนี้ยเคยมีใครบ้าพอที่จะเอาปืนขึ้นไปยิงในวงโคจรจริงๆบ้างหรือเปล่า
นี่แหละครับความจึ้งในหน้าประวัติศาสตร์ลับสุดๆย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็นสหภาพโซเวียตระแวงการถูกโจมตีบนอวกาศหนักมากเขาก็เลยแอบส่งสถานีอวกาศสายลับซายุตรีขึ้นไปในปี 1974 และที่ช็อกโลกคือสถานีลำนี้ไม่ได้พกแค่กล้องส่องทางไกลนะครับแต่มันติดอาวุธปืนของจริงขึ้นไปด้วยและในเดือนมกราคมปี 1975 พวกเขาก็ลั่นไกทดสอบมันในสูญญากาศจริงๆครับและขอเลยว่าไม่ใช่ปืนพกกระบอกเล็กกิ๊กก๊อกนะครับมันคือปืนใหญ่อากาศรุ่น R23M ที่มีขนาดลำกล้องบิ๊กเบิ่มถึง 23 มิลลิเมตรนี่คือสุดยอดอาวุธสงครามที่ถูกดัดแปลงแบบสุดขั้วเพื่อล่าขึ้นไปสาดกระสุนบนวงโคจรเลยล่ะครับแต่ความวายป่วงมันอยู่ที่ปืนใหญ่นี้มันโดนยึดติดตายตัวกับสถานีถ้าจะเล็งยิงเขาต้องจุดระจวดเพื่อหมุนสถานีอวกาศที่หนักถึง 19 ตันทั้งลำให้หันไปหาเป้าแล้วตอนยิงต้องสั่งยิงสวนทิศทางโคจรเพื่อให้กระสุนตกลงไปเผาไหม้ทิ้งทำลายหลักฐานและที่สำคัญสุดๆต้องพ่นระจวดสวนทางเพื่อต้านแรงถีบมหาศาลไว้ด้วยไม่งั้นแรงสะท้อนการยิง 2,500 นัดต่อนาทีคงฉีกสถานีอวกาศให้แหลกเป็นจุนไปแล้วครับยังครับเรื่องทึ่งยังไม่หมดโซเวียตยังมีอาวุธแปลกๆอีกชิ้นคือปืนเอาชีวิตรอดประจำยานโซยุทรุ่น TP-82 มันมาพร้อม3ลำกล้องยิงได้ทั้งลูกซองไรเฟิลแล้วก็พลุสัญญาณแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่พานท้ายปืนสามารถถอดออกมาเป็นมีดมาชเต้อวกาศได้ฟังไม่ผิดครับมีดมาชเต้อวกาศเพราะอะไรหนอเพราะอวกาศน่ากลัวแล้วแต่การที่ยานหลงไปตกกลางป่าไซบีเรียที่เต็มไปด้วยหมีสีน้ำตาลหิวโซเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะพวกเขาก็เลยต้องพกปืนดัดแปลงนี้ไว้สู้กับหมีไงล่ะครับสุดยอดไหมล่ะการเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าแม้อวกาศจะเป็นสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเงียบงันหนาวเหน็บและเต็มไปด้วยอุปสรรคทางวิศวกรรมที่พร้อมจะพังทลายอาวุธให้กลายเป็นเศษเหล็กแล้วแต่ข้อจำกัดเหล่านั้นก็ไม่เคยหยุดความพยายามของมนุษย์ได้เลยครับตั้งแต่เอาปืนใหญ่ไปติดบนสถานีอวกาศไปจนถึงปืนมีดมาเชเต้เอาไว้ล่าหมีแล้วถ้าวิศวกรรมของมนุษย์สามารถเอาชนะฟิสิกส์ที่โหดร้ายได้ขนาดนี้ทุกคนคิดว่ายังมีไอเดียหลุดลวกหรือสิ่งประดิษฐ์สุดขั้วอะไรอีกบ้างครับที่กำลังรอคอยให้มนุษย์อย่างเราไปสร้างสรรค์มันขึ้นมาท่ามกลางความเวิ้งว้างของดวงดาวเหล่านั้นครับ